ที่ว่าจะรีวิวของดิ ฮะ กินให้ดูเลย ไม่ค่อยถนัด เออ บ๊ายบายกลับแล้วเหรอ เห็นคนชอบอ่ะคนดูเยอะด้วยนี่ เอา 16 คนเนี่ยเยอะละ25เราที่เราเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ เอาเพื่อนๆเขาอยากดูบรรยากาศฝนตกเนาะฝนตกโอ้ฝนตกเมื่อกี้นะใครที่มาทีหลังครับค่อยเข้าไปดูนะครับผมบรรยากาศฝนตก